ขึ้นรถเลยดีมากโอ้ไม่มันอยู่ทางนู้นนี่ไปกันเถอะหลีกไปโอ้ยอันตรายเกินไปมันดูสวยมากไปช้าๆหน่อยระวังถูกค้นพบโอ้พระเจ้าหลีกไปไปกันเถอะไปกันเถอะเราต้องปกป้องสัตว์ป่าบายบาย